โอ้รถขนของครับขนอะไรมาเยอะเลยถอยมันชนแล้วอ้าวยังไม่ตายเนี่ยเป็ดยังมีเสียงอยู่ไปขับไปส่งของไปขับไปให้แม่ดูเลยไปโอ้ดีกว่าเก่าปะพอ2,000พอมันมีเสียกแล้วไปส่งไปส่งกระเป็ดไปตอนในช่องขันเสียกไปแล้วระวังชนกล่องนมระวังกินจะอิ่มแล้วเปล่า